สิ่งหนึ่งที่เราจะคุมงบประมาณได้ดีที่สุดอ่ะคือการทำบทให้ดีหมายถึงว่าทำทุกอย่างทำเหมือนกับว่าที่พร้อมจะฉายเลยฮะอาจารย์เรียกผมเข้าไปในห้องพักครูแล้วก็บอกว่าคุณทำแฟนฉันใช่ไหมทำไมคุณไม่ลองทำเรื่องโรงเรียนผมเป็นคำถามที่ผมแทบตกจากเก้าอี้เลยอาจารย์เราไม่ได้รู้จักกันนะแล้วทำไมผมต้องทำหนังเรื่องโรงเรียนอาจารย์เกือบทุกโรงเรียนเกือบทุกมหาลัยต้องเล่นเพลงนี้ผมลองเอาไอ้คลิปพวกนี้มาตัดต่อกันไม่ได้เป็นเพลงซักซีดเพลงนึงเลยนะฮะฟีเวอร์มากนะฮะใช่ผมก็เลยเริ่มจากว่าเราอยากจะทำหนังที่พูดถึงเพลงพระราชนิพนธ์ผมกลับรู้สึกว่าแบบนี้เป็นการทำให้เพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยอยู่ต่อไปฝรั่งที่มาเที่ยวเมืองไทยจะรู้สึกสัมผัสได้อย่างหนึ่งที่เขารู้สึกว่ามันไม่เหมือนที่อื่นในโลกคือคนไทยอะฮะวิธีแบบคนไทยอะสวัสดีครับผมบอยพิษณุจุฑานิ่มสกุลนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทีซาวเสียงไทยสู่สากลครับซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะพูดถึงเพลงที่อยู่ในภาพยนตร์ครับเรามาดูกันว่ากว่าจะเป็นเพลงที่อยู่ในภาพยนตร์ต้องทำยังไงบ้างเชิญชมครับคุณจิระมะลิกุลหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อพี่เก้งคือหนึ่งในคนทำหนังไทยที่อยู่เบื้องหลังความทรงจำของผู้ชมมาหลายยุคหลายสมัยจากวันนี้หนังไทยยังต้องพิสูจน์ตัวเองจนถึงวันที่ภาพยนตร์ไทยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนรุ่นใหม่ตลอดเส้นทางการทำงานของเขาดนตรีไม่เคยเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆในหนังแต่เป็นสิ่งที่ช่วยขยายหัวใจของเรื่องราวให้ผู้ชมได้รู้สึกและได้เติบโตไปพร้อมกับตัวละครบนจอในตอนนี้เราจะไปฟังมุมมองจากผู้กำกับภาพยนตร์ที่มองดนตรีไม่ใช่แค่เสียงที่อยู่ข้างหลังภาพแต่เป็นภาษาหนึ่งที่ทำให้หนังไทยสามารถคุยกับผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศได้อย่างทรงพลังกลับเข้าสู่รายการทีซาวเสียงไทยสู่สากลนะฮะและตอนนี้ผมอยู่กับพี่เก้งครับผมนะฮะคุณจิระมะลิกุลสวัสดีครับพี่เก้งครับขออนุญาตเรียกพี่เก้งแล้วกันนะครับผมวันนี้เรามาทำความรู้จักกันหน่อยสำหรับผู้ที่อยู่ในแวดวงภาพยนตร์มาอย่างยาวนานพี่เก้งอยู่มากี่ปีแล้วพี่20ขึ้นนะครับ20กว่าปีครับทำหนังมาแล้วกี่เรื่องเฉพาะหนังใช่ไหมฮะประมาณมากกว่า70เรื่องฮะช่วยลิสต์รายการให้ผมหน่อยด้วยจำไม่มีทางจำได้นะ70เรื่องที่ผ่านมา70เรื่องครับเยอะมากครับทำตำแหน่งอะไรบ้างครับหนังเรื่องนึงมีที่เป็นผู้กำกับอ่ะไม่กี่เรื่องครับแต่ว่าตำแหน่งที่ทำอยู่ตลอดก็คือโปรดิวเซอร์ครับคือโปรดิวเซอร์ที่ผมทำกับ GTH เนี่ยคิดว่ามันอาจจะไม่เหมือนกับที่อื่นเขาทำกันนะครับคือโปรดิวเซอร์ที่ GTH เนี่ยส่วนใหญ่คิดเรื่องเลยแล้วก็อยู่กับการทำบทนะครับครับแล้วก็อยู่เกือบทุกขบวนการเลยคือต้องรู้หมดทุกช่วงของการทำงานใช่ผมเคยได้ยินเพื่อนที่เป็นโปรดิวเซอร์ที่ทำค่ายอื่นนะฮะครับส่วนใหญ่เขาทำเรื่องการเงินซึ่งผมไม่ทำหรือว่าคุมออร์แกไนซ์ทั้งหมดเรื่องการดูแลคิวศิลปินใดๆใช่คือส่วนใหญ่ที่ GTH เนี่ยเนื้อเรื่องจะมาจากผมกับคุณวรรณฤดีเป็นโปรดิวเซอร์อีกท่านหนึ่งแล้วเราก็มาทำบทด้วยกันคือผมรู้สึกว่าหนังไทยอะฮะบอยก็รู้ว่างบประมาณเราไม่เยอะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะคุมงบประมาณได้ดีที่สุดอะคือการทำบทให้ดีหมายถึงว่าทำทุกอย่างทำเหมือนกับว่ามันเป็นบทที่พร้อมจะถ่ายที่พร้อมจะฉายเลยฮะคือไม่ได้ทำบทขึ้นมาแล้วก็เผื่อเอาไว้ถ่ายมาแล้วเดี๋ยวเอาไปตัดอะไรคือเราถึงกับพูดกันว่าเราเนี่ยต้องทำเสมือนว่าเราหลุดไปในโลกอนาคตเลยฮะ
หลุดไปในโลกอนาคตเลยนะโปรดิวเซอร์เนี่ย ครับ นะแล้วเราก็ไปดูเข้าไปในโรงหนังแล้วไปดูหนังเรื่องนี้ที่วันที่เขาฉายอ่ะ ครับ เราไปดูแล้วเราก็จำสิ่งที่มันฉายเนี่ยกลับมาทำนึกออกไหมฮะนึกออกคือหมายถึงว่ามันต้อง exact เลยอ่ะหมายถึงว่าตอนนี้คือตอนที่ดีตอนนี้คือตอนที่ไม่มีในหนังนะไม่ต้องเขียนในบทครับตัวนี้มันน่าจะเป็นแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยฮะเพราะมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดนะมันยังไม่เกิดมันยังไม่มีหน้าดาราคือมันยังเป็นคนที่ตรงหน้ามันไม่มีไม่มีจมูกไม่มีตามันเป็นอารมณ์แล้วมันค่อยใส่ดีเทลมันค่อยๆมีดีเทลมันค่อยมีอารมณ์มันค่อยมีภูมิหลังมีอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราจะคิดว่าเราตัดต่อกันบนโต๊ะจนเสร็จเลยเพื่อคุมคอสแล้วเราก็เอาไปผมว่ามันไม่ใช่คอสอย่างเดียวมันกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า direction คิดไว้แล้วคือหนังมันจะมี direction เลยฮะเราอยากจะพูดถึงอะไรเราอยากจะพูดเรื่องอะไรเราอยากจะพูดกับใครด้วยนะฮะหมายถึงว่าคนดูเราอยากจะสื่ออะไรเราคิดอยากจะให้เขารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเวลาเราตัดต่อทุกอย่างให้อยู่บนโต๊ะได้เนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วสิ่งที่จะตามมามันกลายเป็นเรื่องงบประมาณครับเราไม่ถ่ายมาทิ้งอ่ะเราไม่ถ่ายมานักแสดงก็ไม่เหนื่อยเผื่อมากมายผมว่านักแสดงก็อาจจะเหนื่อยแต่มันเหนื่อยอยู่ในกรอบอยู่ในสิ่งที่เราจะเอามาใช้เหมือนบอยไปเล่นหนังอะฮะบอยสามารถจะเทคได้20เทคโดยอยู่ในช็อตที่มันจะต้องอยู่ในหนังแน่ๆครับคือไม่ใช่ไปเล่นในสิ่งที่มันคิดว่าจะอยู่หรือก็ไม่อยู่ก็ไม่รู้เงี้ยเพราะผมเคยเจอพุ่งกับว่าขอเอานี้เผื่อไว้ได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็จะรู้สึกแบบเผื่อละวะแสดงว่าไม่มีมันอาจจะไม่มีอันนี้ผมพูดในกรณีนะจริงๆในกรณีมันก็มีได้ถูกไหมครับก็มีได้แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเราคิดมาแล้วถ้ามันถูกคิดมาแล้วว่ามันใช่แน่มันอาจจะมีหรือไม่มีมันอยู่จริงๆมันไปคลี่คลายที่การเล่นของนักแสดงเหมือนกันนะฮะบางทีแบบว่าจินตนาการเวลาเราทำบทเวลาถูกถ่ายทอดโดยนักแสดงเนี่ยวิธีพูดของเขาความรู้สึกเขาบางทีแบบว่าเฮ้ยเรานักแสดงเขาก็เล่นจนเราคอนวินส์เหมือนกันนะว่าเฮ้ยอีกทางนึงก็ดีกว่าครับโอเคผมเข้าใจใช่มั้ยฮะผมเข้าใจผมว่าทุกอย่างในบทเนี่ยมันเหมือนแยกตัววายหมดเลยครับมันมีทางแยกนะวายเดอร์มั้ยฮะเราจะเลี้ยวไปทางไหนเลี้ยวผิดมันจะผิดไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเลี้ยวถูกมันก็ถูกไปเรื่อยๆได้เหมือนกันนึกออกมันเป็นแยกตัววายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะพี่เจอบ่อยมั้ยเหตุการณ์อย่างนี้ที่แบบพอพี่ไปจูนกับนักแสดงแล้วเอ้ยเล่นมาอย่างนี้ก็ดีว่ะมันก็ได้มิติบ่อยครับบ่อยแต่ว่าถ้าเราคิดมาก่อนแล้วอ่ะมันจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วว่าอ๋อนี่ไม่ใช่ไดเรคชั่นเราว่ะนี่เป็นทางเลือกแต่อยู่ในสิ่งที่เราต้องการครับงั้นคือผมว่าเวลากำกับหนังนะฮะบอยมันก็เหมือนเราเลือกอะไรในชีวิตสักอย่างนึงธรรมดาเลยนะครับเช่นแบบเรากินข้าวขาหมูเงี้ยแล้วคอมันเต็มไปด้วยไขมันน่ะในวินาทีนั้นน่ะเราอยากได้คาร์บอเนตอะไรสักอย่างนึงที่ซ่าๆที่ทำให้เรารู้สึกดีอ่ะมันเป็นการเลือกในวินาทีนั้นเลยนะการที่ผู้กำกับคนนึงดูมอนิเตอร์ก็เหมือนกันนะฮะผมว่าสิ่งที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ดีเหมือนกันอันนี้ชอบว่ะหรือแปลว่าตอนแรกคาร์บอเนตเรากะว่าจะเป็นยี่ห้อนึงแต่ว่านักแสดงเขาลองกินอีกยี่ห้อนึงแล้วเอ้ยมันอร่อยว่ะดีเหมือนกันว่ะอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเลือกในวินาทีนั้นนะฮะผมว่านี่เราพูดออกไปนอกเรื่องไม่ใช่ผมกำลังแบบคุยถึงที่มาที่ไปของการทำหนังเพราะว่าหลายๆคนเขาก็ไม่รู้หรอกเขาแค่เสียเงินเข้าไปโรงหนังแล้วก็ไปซึมซับเรื่องราวที่คนสร้างหนังกำลังออกแบบให้รู้สึกแล้วเขาไม่รู้ว่าที่มาที่ไปกว่าจะมาเป็นหนังเรื่องนึงเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยบางคนคิดมาไม่รู้กี่เดือนเป็นปีสุดท้ายขายไม่ได้ก็มีแต่พี่เก้งเป็นคนหนึ่งที่ทำงานออกมาแล้วมันทัชคนดูได้ประสบความสำเร็จได้เยอะเรื่องมากๆหลายๆเรื่องมากๆที่จะมีลายเส้นของพี่เก้งเองแต่ว่าเจ๊งก็เยอะนะฮะคนไม่ค่อยพูดถึงมันอาจจะเป็นพี่70เรื่องพี่จะเอาสักเซสหมดเลยใช่มั้ยอันนี้แซวเล่น
ตอนนี้ครับเราจะลองเปลี่ยนมุมมองในการดูหนังไทยกันนิดนึงนะครับไม่ได้ดูแค่เนื้อเพลงหรือการแสดงแต่ลองโฟกัสดูว่าเสียงเพลงที่เราได้ยินในเรื่องนั้นมันกำลังช่วยเล่าอะไรกับเราบ้างตั้งแต่ความเขินอายในห้องเรียนความฝันบนเวทีดนตรีของวัยรุ่นไปจนถึงความทรงจำบางอย่างที่พอเพลงขึ้นปุ๊บเรากลับไปอยู่ตรงนั้นได้ทันทีหลายเรื่องถ้าไม่ได้เพลงแบบนี้อยู่ในหนังเราอาจจะไม่อินเท่าที่เราเคยอินก็ได้แต่วันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนั้นก็คือเรื่องของการทำดนตรีประกอบภาพยนตร์ครับหลักๆเมนหลักๆเลยนะครับผมว่าดนตรีประกอบภาพยนตร์เนี่ยในส่วนตัวของผมนะผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเนี่ยมีการจดจำมากขึ้นครับในนี่ความรู้สึกส่วนตัวผมนะแต่ในมุมของผู้ผลิตหรือว่าผู้สร้างก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงผมก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไอ้ตอนนี้พระเอกมันพูดว่าอะไรนะผมจำไม่ได้มันพูดว่าอะไรวะเลือนแต่พอมีเพลงมาปุ๊บปั้งอ๋อมันเป็นโมเมนต์นี่ว่าโมเมนต์ตรงนี้พระเอกรู้สึกแบบนี้เขากำลังคิดแบบนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเพลงประกอบภาพยนตร์มันสำคัญพี่ว่าจริงๆแล้วมันสำคัญไหมตามความเข้าใจของผมที่ผมคิดขึ้นมาเองนะฮะเพลงประกอบภาพยนตร์เนี่ยมันทำหน้าที่2อย่าง2อย่างแบบว่าแรงๆเลยครับสิ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนสถานที่ช่วยจำครับเช่นเวลาบอยจะขับรถไปสมมติว่าไปส่งเพื่อนแล้วจะจำให้ได้ว่าเข้าซอยอะไรเนี่ยบางทีออกปากซอยแล้วเราจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่จดจำปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างงี้อยู่เลี้ยวตรงเลยเซเว่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะไอ้เพลงประกอบเพลงสกอร์ในหนังมันมาช่วยทำให้เราจำตรงนั้นได้แต่นั้นก็ยังเป็นแบบเหมือนกับว่าไซด์ไลน์นะฮะส่วนที่ผมว่ามันทำหน้าที่อย่างจริงจังแล้วก็ปังๆเนี่ยคือมันเป็นความในใจฮะมันเป็นความในใจตัวละครครับเวลาเราอ่านนิยายบอกเวลาอ่านนิยายอ่ะตัวคำบรรยายอ่ะมันจะแอบบรรยายความในใจตัวละครให้เราเข้าใจบอยเดินเข้าห้องนี้มาพร้อมกับความประวัติพรั่นพรึงเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะพบกับหล่อนหรือไม่ในวันนี้ถ้าพบบอยจะพูดว่าอะไรนี่เป็นความในใจทั้งสิ้นเลยนะฮะแต่ถ้าเปลี่ยนอันนี้เป็นภาพเฉยๆบอยก็จะเข้ามาแล้วก็คิ้วเลิกแล้วคนก็จะไม่เข้าใจว่าความในใจรู้สึกอะไรอยู่คิดอะไรอยู่รู้สึกถึงหล่อนหรือเปล่าหรืออะไรวะหรือมันกลัวว่าจะเจอผีป่ะจะเจอผีคือมันจะกระจายไปแต่เพลงประกอบอ่ะเพลงออริจินอลสกอร์ฮะมันมาช่วยบรรยายความในใจอันนี้โดยที่ไม่ต้องสื่อเป็นคำตัวอักษรออกมาใช่มันเป็นความในใจคือจริงๆมันแอบโกงนะมันแอบโกงคนดูใช่ไหมใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราดูหนังนะฮะเรามีเพลงอ่ะมันเป็นอีกมิตินึงเลยนะที่ไม่มีในความเป็นจริงครับเช่นในขณะที่เรากำลังนั่งคุยกันเนี่ยมันไม่มีเพลงนะมันเงียบๆนะฮะแต่ว่าพอสมมติว่าถ้าอยู่ในหนังแล้วเราอยากให้เกิดอะไรสักอย่างนึงหรือเกิดความในใจอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเราใส่เพลงเมโลดี้นั้นน่ะคนดูจะเก็ตไปทางนั้นทันที 1 2 3 4 พวกมึงมาทำไมบ่อยๆวะคิดถึงกวางถึงบ้านใหม่แล้วลูกเช่นใส่ให้เป็นเพลงตื่นเต้นคนดูก็จะแบบเฮ้ยมันวางแผนจะทำชั่วกันแน่เลยมันต้องมีหรือแบบว่าเพลงแบบรักใสๆมาละอันนี้มันต้องมีโมเมนต์กุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแอนบูก็จะแบบว่าเขาคุยสบายใจไม่ได้ประโยคมันไม่ได้สำคัญอะไรมั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะงั้นแสดงว่าจังหวะดนตรีทั้งหมดที่อยู่ในภาพยนตร์เองก็จะเป็นตัวสื่ออารมณ์ของตัวละครนะหรือไม่ก็สื่ออารมณ์ของคนทำหนังว่าอยากจะสื่อไปในมุมนี้จริงๆเราอยากจะควบคุมอารมณ์คนดูไปทางไหนเพราะบางทีมันยากอะฮะบางทีมันยากพระเอกคนนึงเดินมาท้ายเรือเพื่อแล้วคิดถึงอะไรสักอย่างแบบแล้วเวลาให้เขาเล่นอ่ะเขาก็ทำหน้าบึ้งเดินออกมาแล้วเราก็ไม่รู้ดูว่าใจเนาะอะไรของมึงวะมึงกำลังแบบว่ากำลังอยากจะขึ้นฝั่งเร็วๆอยากจะเจอใครสักคนอยากจะอะไรอ่ะทำไมคุณมาทำหน้าแบบนี้อยู่ตรงท้ายเรือขึ้นเพลงมาเลยเก็ตเลยคนดูเก็ตง่ายนี่คือโกงนะฮะคือไม่รู้จะเล่ายังไงไม่รู้จะมีแต่ผมเป็นในมุมของคนดู
ผมแฮปปี้นะ ใช่ เพราะผมไม่ต้องไปจินตนาการมาก ไม่คือมันก็มีวิธีหลายอย่างในการที่จะเล่าสิ่งนี้ฮะมีตัวประกอบคุยกันว่าไอ้คนนี้แหมดูสิไอ้คนนี้เวลาขึ้นเรือเนี่ยมันชอบไปท้ายเรือแล้วคิดถึงความหลังนะมันตัวประกอบคุยกันนะ โอเคมันก็เป็นอีกโมเมนต์นึงใช่ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ชอบเนี่ยแบบว่าตัวประกอบมึงเป็นใครกูไม่ได้อยากดูมึงก็เลยเอาดนตรีเข้ามาช่วยใช่อ๋อนี่ก็เป็นที่มาเหมือนกันเนาะว่าความในใจมันมีหนังบนโลกไหมพี่ที่ไม่ใช้ดนตรีช่วยเลยมีนะครับให้คนดูคิดเอาเองเลยมีก็มันก็จะครีเอทอารมณ์แบบที่บอยจะรู้สึกอ่ะคืออึดอัดเราอยากจะรู้เรื่องไปข้างหน้าแต่เราก็ไม่รู้สักทีอะไรฮะฉากเปลี่ยนแล้วแต่ยังงงอยู่เลยส่วนใหญ่ที่คนที่ไม่ค่อยใช้ดนตรีประกอบอ่ะคือหนังอินดี้เราก็เลยแบบว่าเราก็เลยชอบไปแซวหนังอินดี้ว่าอ๋อถ้าเป็นแบบนี้คงเป็นหนังอินดี้มั้งคือไม่มีเพลงโอเคคือแล้วหนังอินดี้ก็จะแบบว่ามาแซวหนังแมสว่าโอ้ยเพลงขึ้นมาขนาดนี้กูก็รู้แล้วรู้สึกยังไงคือบางทีตัวละครจะไม่ได้ทำอะไรเลยเพลงมันดันนำอารมณ์มาเกินไปเช่นแบบว่ามันเป็นดนตรีแบบเอานิ้วดีดไวโอลินนะฮะที่มันเป็นแบบตึ้งดึงตลกแน่นอนไอ้ตัวนี้มึงคอมเมดี้แน่นอนหรือว่าอะไรมานิดนึงแบบน้ำตาลื้นแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่ว่าแบบคือแนวดนตรีมันนำความรู้สึกของภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็แล้วแต่คนเสพหนังผมว่ามันเขาชอบแบบไหนก็เลือกเสพแบบนั้นศิลปะมันไม่ได้มีการกำหนดตายตัวคือก็ขึ้นอยู่กับคนทำด้วยนะคือเขาอยากทำแบบนี้เหมือนกับเขาอยากวาดภาพแบบนี้หรือว่าเขาอยากทำเพลงแบบนี้เขาอยากทำเพลงให้คนฟังแบบนี้มันก็เป็นเสรีภาพของคนฟังนะฮะว่ารับรู้ถึงการสื่อความหมายได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะแต่ในฐานะของที่ผมทำหนังเนี่ยมันเป็นทำหนังเพื่อการสื่อสารไงหน้าที่หลักของผมคือพยายามสื่อสารให้คนดูให้ได้สื่อสารให้ได้ว่ามันเรื่องอะไรอ่ะมันทำอะไรอยู่ว่ามันเรื่องอะไรเพื่อจะไปถึงขั้นที่เขารู้สึกเท่ากับตัวละครนะฮะผมว่าหนังในโลกนี้มันทำหน้าที่ได้ประมาณ3ขั้นทฤษฎีผมเหมือนกันนะทฤษฎีผมขั้นแรกคือรู้เรื่องดูแล้วรู้เรื่องเล่าได้ออกไปจากโรงนี้เล่าได้เล่าอะไรสักอย่างนึงสั้นๆบรรทัด2บรรทัดอ่ะก็ประสบความสำเร็จแล้วเล่าได้ถ้าคนทำเก่งขึ้นเนี่ยมันจะรู้สึกขั้นรู้สึกคือรู้สึกเท่าตัวละครไอ้เรื่องนั้นแหละแต่รู้สึกละบางเรื่องที่คนไม่รู้สึกอ่ะเพราะมันไม่รู้เรื่องคือขั้นแรกมันยังมันแบบมันงงอ่ะเล่าแล้วงงชิบหายเลยแบบตกลงอะไรก่อนหลังมันเป็นญาติกับลำดับเรื่องราวไม่ถูกเลยครึ่งเรื่องงงไอ้ที่ฉากที่หวังผลแบบว่าเพลงอลังการจะให้รู้สึกมันไม่รู้สึกนะฮะเพราะที่ผ่านมาไม่รู้สึกมันไม่รู้เรื่องถ้าคนทำเก่งพอมันผ่านขั้นรู้เรื่องแล้วเราคนดูรู้สึกเท่าตัวละครน่ะพอออกจากโรงแล้วอ่ะคนดูคนนั้นน่ะจะเอาหนังเรื่องนั้นน่ะไปเป็นสาระในใจเลยครับแล้วเรามีเลยนะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ในชีวิตเราจะคิดถึงหนังเรื่องนี้เลยอ๋อไอ้ตัวละครตัวนี้มันเคยทำแบบนี้ว่ะมันเคยรู้สึกอย่างนี้นะมันเคยเจอโมเมนต์แบบนี้ใช่เราไม่อยากเป็นเหมือนมันเราก็เลยทำไม่เหมือนมันหรือเราอยากเป็นเหมือนมันเราเลยทำแบบมันบางคนคิดถึงหนังเร็วกว่าคิดถึงหลักศาสนาอีกนะแสดงว่าหนังก็มีอิทธิพลเนาะใช่เพราะมันคือภาพแต่ว่ามันไม่ได้ทุกเรื่องไงฮะคือมันจะอยู่ที่คนจับมาแหละทักษะของคนทำหนังที่จะทำให้คนรู้เรื่องรู้สึกแล้วก็ไปถึงสิ่งนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเพลงมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยให้ส่งให้ถึงสิ่งนี้ให้ได้ครับแล้วภาพยนตร์แต่ละเรื่องพี่เก้งมีมาตรฐานหรือว่ามีกฎเกณฑ์อะไรไหมครับในการเลือกแนวดนตรีเข้ามาเป็นตัวชูโรงของหนังเรื่องนั้นๆอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่า Season Change อาจจะนานมาแล้วแต่ก็ยังเป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนจดจำเพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดังมากแล้วก็จะมีเพลงดังๆเยอะแยะมากมายสร้างหนังสร้างนักแสดงดังๆอะไรอย่างเงี้ยเอาอะไรมาเป็นตัวกฎเกณฑ์ในการเลือกแนวเพลงถ้าจะถามอย่างเงี้ยมันต้องเล่าถึงว่าทำไมผมถึงทำเรื่องนี้ตอนนั้นเราทำแฟนฉันแล้วแฟนฉันก็สักเซสอยู่มาวันนึงผมก็ได้รับโทรศัพท์จากอาจารย์สุกรี
อาจารย์สุกรีเป็นผู้อำนวยการของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ในตอนนั้น ครับ ซึ่งผมไม่รู้จักแกนะฮะแกโทรมาและเชิญผมไปที่วิทยาลัยที่อยู่ที่สารยาแกโทรมาแล้วผมก็ผิดนัดแกสักประมาณ2 คนแล้วฮะแกก็ยังเพียรพยายามโทรมาแล้วครั้งหนึ่งผมก็ขับรถไปตอนเที่ยงก็ไปเจอแกแล้วก็ตกใจว่าเฮ้ยมันมีโรงเรียนแบบนี้ด้วยเลยโรงเรียนที่สอนดนตรีอย่างเดียวสอนดนตรีอย่างเดียว 90% ของการเรียนน่ะเขาเรียนดนตรีนะฮะแปลว่าเด็กพวกนี้ถ้าจบม.6 แล้วไปเอกทานมันไม่ติดแน่นอนเพราะว่าไม่มีข้อมูลอย่างอื่นเลยนอกจากดนตรีใช่ฮะแปลว่าเด็กพวกนี้ต้องใจรักดนตรีแล้วเขาอยากจะทำอาชีพดนตรีจริงๆเขาอยากจะเป็นนักดนตรีจริงๆแล้วมันก็ห้องเรียนมันทันสมัยมากแล้วครูฝรั่งเต็มเลยนะฮะผมก็งงว่าเฮ้ยมีโรงเรียนแบบนี้ด้วยหรือเปล่าพี่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนไม่เคยรู้เรื่องเลยแล้วก็มันเหมือนเป็นห้องซ้อมถึงว่าตึกเนี่ยฮะก็เป็นห้องเล็กๆเต็มเลยเข้าไปก็มันเอาไว้ซ้อมไปถึงว่าจองห้องแล้วก็แบบเข้าไปแล้วก็ใครเล่นอะไรก็เล่นคือมันกันเสียงอาจารย์เรียกผมเข้าไปในห้องพักครูแล้วก็บอกว่า คุณทำแฟนฉันใช่ไหมทำไมคุณไม่ลองทำเรื่องโรงเรียนผมซึ่งเป็นคำถามที่ผมแทบตกจากเก้าอี้เลยคือแบบงงว่าแบบอาจารย์เราไม่ได้รู้จักกันนะแล้วทำไมผมต้องทำหนังเรื่องโรงเรียนอาจารย์แกบอกว่าคุณอย่าเพิ่งตอบนะแล้วแกก็ไปเรียกเด็กตอนนั้นเป็นเวลาพักเที่ยงพอดีเด็กวิ่งเล่นกันอยู่เด็กมัธยมแกก็ไปเรียกเด็กผู้หญิงคนนึงแกก็หนูเข้ามานี่หน่อยแล้วเด็กก็เข้ามาในห้องหน้าตาเหลือหลาแกก็บอกว่าหนูคนนี้เขาทำแฟนฉันหนูแสดงให้เขาดูหน่อยสิแล้วก็เด็กก็ไปหยิบไวโอลินที่อยู่หลังโต๊ะอาจารย์นะไวโอลินเก่าๆตัวนึงมาสีผมฟังสีอะไรไม่รู้แต่แม่งเก่งมากสีเก่งมากนะฮะแล้วผมก็ฮะจริงป่ะอาจารย์บอกว่ายังไม่ต้องตอบคุณเพิ่งต่อเอาอีกคนนึงแกก็ไปเรียกโตกว่าไอ้เด็กคนนี้อีกแต่ว่าเป็นก็ยังเป็นมัธยมเหมือนกันปรากฏว่าไอ้เด็กคนที่2สีเก่งกว่าไอ้คนแรกอีกผมตกใจเลยแล้วผมก็เลยถามทำไมอาจารย์อยากให้ผมทำหนังเรื่องโรงเรียนอาจารย์สุกรีบอกว่าผมอยากให้คนไทยเนี่ยเคารพในนักดนตรีเท่ากับที่เขาเคารพในวิศวกรหรือหมอเพราะคุณรู้ไหมว่านักดนตรีสักคนที่เก่งขึ้นมาได้เนี่ยเขาใช้เวลาในการซ้อมในแต่ละวันเนี่ยไม่ต่ำกว่าพวกหมอท่องหนังสือเลยนะครับแล้วคุณก็ดูเด็กพวกนี้เขาใช้เวลาในชีวิตเกือบทั้งหมดเนี่ยอยู่กับดนตรีแล้วในอนาคตเขาจะเป็นนักดนตรีนะเพราะว่าเขาจะเอ็นไม่ติดแน่นอนครับผมก็เลยโอ้โหผมทำแล้วครับอาจารย์เก็ตตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอครับคือการที่แกอยากให้แค่คนในสังคมซึ่งเป็นสังคมไทยเนี่ยนะเคารพในความเป็นนักดนตรีเนี่ยผมว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ดีมากนะฮะแต่ผมก็บอกอาจารย์ผมไม่สามารถทำหนังเรื่องโรงเรียนอาจารย์ได้ตรงๆนะผมขอทำหนังรักสักเรื่องนึงได้ไหมที่เกี่ยวกับเรื่องดนตรีผมทำหนังรักสักเรื่องแต่ว่าพอคนมาดูแล้วเนี่ยอยากเข้าใจเรื่องโรงเรียนดนตรีอาจารย์แล้วก็ในที่สุดแล้วผมพยายามจะทำให้คนเคารพในอาชีพนักดนตรีอย่างที่อาจารย์อยากได้แล้วเราก็เลยทำSeason Changeครับผมใครๆก็คิดว่าผมรักดนตรีแน่ใจแล้วนะว่าอยากเป็นนักดนตรีแน่ใจครับนั่นแสดงว่าSeason Changeแนวเพลงที่เลือกนำมาใช้นั่นคือก่อนจะสร้างเป็นบทภาพยนตร์ออกมาอีกนั่นก็คือการเข้าไปรับฟังอาจารย์ท่านหนึ่งและเกิดไอเดียใช่ครับแต่ดนตรีนั้นมันถูกเอามาตั้งแต่แรกว่าเป็นคลาสสิกว่ามันต้องเป็นแนวนี้คือในการสอนดนตรีที่โรงเรียนนะฮะมันก็มีหลายแนวหลายแผนกมันก็มีแผนกแจ๊สแผนกคลาสสิกแผนกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในเรื่องเนี่ยนางเอกเขาเป็นแผนกคลาสสิกคือทุกคนที่เรียนดนตรีมันจะต้องมีเมเจอร์อันนึงหมายถึงว่าเล่นอะไรอยู่แผนกไหนนางเอกมี2คนคนนึงคือดาวคนนึงชื่ออ้อมผมก็ความจำดีนะฮะ20ปีไปแล้วดาวเนี่ยเหมือนแบบว่าเป็นดาวเด่นเก่งทฤษฎีส่วนอ้อมเนี่ยไม่เก่งทฤษฎีเลยแต่ว่าเหมือนกับว่าเล่นด้วยฟีลตีฉาบส่วนไอ้ป้อมสมัครมาตามดาวคือเห็นดาวสมัครมันก็สมัครมาบ้างอยากจะคว้าดาว
3คนเนี่ยก็มาอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นตัวละครเนี่ยเขาเรียนคลาสสิกมันก็เลยเอื้อให้ดนตรีในเรื่องเนี่ยมันเป็นดนตรีคลาสสิกครับแล้วเราก็ใช้เพลงคลาสสิกหลายเพลงในเรื่องนะฮะครับFour Seasons ของวิวาลดี้ของอะไรฮะมันมี 2-3 เพลงครับเสร็จแล้วมันก็มีฉากนึงผมชอบฉากนี้นะมันเป็นฉากที่ป้อมเขาบอกว่าเพลงคลาสสิกอ่ะไม่เห็นดีเลยหรืออะไรทำนองนี้นะครับแล้วอ้อมเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเพลงคลาสสิกมันเต้นได้นะแล้วเขาก็เลยเต้นในห้องใหญ่ๆฮะเต้นแบบเต้นบายฮาร์ทเต้นไปรอบๆห้องกับเพลงคลาสสิกอ่ะเป็นฉากที่น้องเขาเขียนมาดีมากเลยครับนี่ก็คือจุดเริ่มต้นเนาะจริงมันไม่ได้มีอะไรตายตัวพี่เก้งจะพูดถูกมาฮะว่าแนวดนตรีของแต่ละใช่แต่ว่าพอคนเข้ามาดูอ่ะผมคิดว่าส่วนใหญ่อ่ะเข้ามาดูในฐานะหนังรักครับเพราะว่าเรื่องนี้มัน approach แบบหนังรักอ่ะมันเป็นเหมือนรักสามเศร้าได้ซ้ำไปแล้วก็พุ่มกับคุณต้นนิติวัฒน์เขาเป็นแบบอารมณ์โรแมนติกคอมเมดี้อยู่แล้วอารมณ์อบอุ่นเรื่องนี้ประมาณคุณอมราพรเขียนนะฮะก็เป็นแบบกุ๊กกิ๊กคือแต่ว่าสิ่งที่เราไม่รู้ตัวเลยคือไอ้ศาสตร์ที่เขากำลังเรียนหรือว่าเล่นกันอยู่อะฮะไอ้ดนตรีคลาสสิกที่แอบเข้ามาในเรื่องเรื่อยๆแล้วเราจะรู้สึกผูกพันกับมันเรื่อยๆในทุกๆวินาทีที่เราดูหนังไปอย่างเงี้ยฮะการแสดงดนตรีครั้งใหญ่ของมันหรืออะไรฮะคือผมว่าพอจบออกมาแล้วอ่ะเราจะไม่เชื่อตัวเองเลยนะว่าเราฟังเพลงคลาสสิกหมดไป4เพลงแล้วนะในเรื่องนี้ฮะเพราะจริงๆแล้วหลายๆคนก็ไม่ค่อยฟังคลาสสิกถูกไหมฮะเป็นเหมือนแนวดนตรีที่มันสัมผัสยากอ่ะมันไม่ได้อยู่ในชีวิตจริงมันไม่ได้อยู่ใน FM ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่อันนี้เราสัมผัสไปแล้วออกมาเราได้รับรู้แต่ว่าอันนี้เราก็แอบเลือกเพลงคลาสสิกที่มันแบบแมสหน่อยมันเมโลดี้มันโดนอ่ะลองดูน้องตัวนี้เสียงดีมากปกติเขาเหยียบเท้าขวาหรือเท้าซ้ายวะซ้ายมั้งงั้นกูเหยียบเท้าขวาแล้วถ้าพูดถึงซักซีดนะครับอันนี้แนวเพลงก็ถือว่าคนละแนวกับซีซันเชนเลยซักซีดจะเป็นแบบแนวแบนด์ร็อกพ็อปร็อกอะไรอย่างเงี้ยฮะและอันนี้ระหว่างเพลงกับเรื่องราวจุดเริ่มต้นมาจากไหนคือซักซีดเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สนุกมากของวัยรุ่นช่วงนึงเลยอ่ะคือช่วงที่เรามีการประกวดวัยรุ่น Music Award กันเหมือนเขาเรียกว่าอะไร Hot Wave Music Award อะไรฮะใช่ๆมันจะมีแบบเป็นช่วงที่วัยรุ่นทุกคนจะต้องมีวงมัธยมใช่มหาลัยต้นๆมาแล้วมีวงตัวเองครับมันเป็นช่วงเริ่มของ RS Grammy มีเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะมันมีตัวละครพูดว่าเพลงในโลกเนี้ยไอเด็กมันคุยกันเองเพลงในโลกเนี้ยมันมี2แนวคือแนวร็อกกับแนวรักใช่ไหมแล้วเรื่องของมันน่ะคือเรื่องแบบว่ากรุ๊ปเด็กห่วยกรุ๊ปนึงมันอยากจะซักเซสโดยการมารวมกันเล่นดนตรีแต่ว่าพอมันห่วยมันเลยได้แค่ซักซีดมันไม่ได้ซักเซสใช่แต่ว่าในการรวมกันเล่นดนตรีของมันก็ก่อให้เกิดความมิตรภาพความรักกับผู้หญิงมันดันมีผู้หญิงมาคนนึงเป็นแบบน้องเล่นกีตาร์เก่งมากอะไรนะฮะมันเป็นเรื่องมิตรภาพมากกว่านะผมว่าในที่สุดแล้วทำออกมาแล้วก็พอคนดูแล้วอ่ะปรากฏว่ามันเป็นเรื่องมิตรภาพของเด็กในรุ่นนั้นจริงๆที่ทำแล้วโดนมากหมูชัยนพเป็นผู้กำกับเขาเป็นนักพวกแบบก็อย่างนี้แหละนักดนตรีแต่ว่าก็ชอบมากเล่นดนตรีกับเพื่อนเนี่ยฮะมีงานอะไรก็ชอบเล่นได้ทุกเครื่องปรากฏว่าในปลายปีนั้นนะฮะบอยเชื่อไหมฮะซักซีดฉายประมาณเดือนผมคิดว่ามีนาเมษามันเป็นช่วงจบการศึกษาของมัธยมพอดีของมัธยมของมหาลัยปรากฏว่าในปีนั้นน่ะมันจะมีคลิปปิดการศึกษาหรืองานปิดการศึกษาปรากฏว่าทุกโรงเรียนเกือบทุกโรงเรียนเกือบทุกมหาลัยต้องเล่นเพลงนี้ผมลองเอาไอ้คลิปพวกนี้มาตัดต่อกันไม่ได้เป็นเพลงซักซีดเพลงนึงเลยนะฮะซึ่งแบบหลายโรงเรียนมากโอ้โหทั่วประเทศเลยฮะฟีเวอร์มากนะฮะใช่ในปีนั้นเลยนะก็เหมือนกับตอนที่เราทำซีซันเชนนะฮะไม่น่าเชื่อว่าปลายปีนั้นนะอันนี้เป็นข้อมูลที่มีคนมาเล่าให้ฟังทีนะครับเผอิญว่าไอ้ป้อมพระเอกซีซันเชนน่ะมันตีกลองที่เล่นโดยคุณวิทยวัฒน์มันตีกลองปรากฏว่าปลายปีนั้นน่ะ
power ของหนังเรื่อง Season Change น่ะทำให้ครูดนตรีที่สอนกลองอ่ะ มีงานมากขึ้น มีงานแบบทั่วประเทศนะฮะเด็กอยากตีกลอง พลังจากภาพย เด็ก นต อยาก ร์ ตีกลองทั้งที่มันเป็นเครื่องดนตรีที่ยากมากเลยอ่ะ มันปวดหัวด้วยนะพี่ แล้วก็แต่คนที่ประสบความสำเร็จจากการเรียนกลองในครั้งปีนั้นน่ะผมว่าไม่เยอะหรอก ครับ มันเรียนไปหน่อยแล้วก็แบบมันยากจริงว่ะ มันยากจริงแต่ว่าก็เป็น power ของหนังที่ดีกับคนดูของเขาอ่ะ ครับ และถ้าไปพูดถึงพรจากฟ้า ครับ พรจากฟ้านี้ทุกคนถ้าเคยได้ดูก็จะรู้ว่าเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ ครับ เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้มันถูกสร้างนำมาก่อนไหมครับ เริ่มมาจากว่าพี่จีน่าเป็น CEO ที่ GTH นะฮะ ครับ แกก็มาบอกว่าบริษัทเรายังไม่เคยทำหนังเทิดพระเกียรติเลยนะแต่ว่าเราอยากทำหนังถวายร.9 สักเรื่องนึง ครับ ผมคิดอยู่เสมอว่าสิ่งหนึ่งที่รัชกาลที่9ทำให้กับคนไทยเนี่ยคือเพลงพระราชนิพนธ์เลยนะ เยอะมาก โดยเราไม่รู้ตัว ครับ คือเราจะคิดว่าเป็นงานอดิเรกของท่านนะแต่จริงๆอ่ะมันมีเพลงหลายเพลงเนี่ยที่ท่านเขียนแล้วก็เขียนให้คนไทยเลยเช่นเพลงชื่อพรปีใหม่ ครับ เพลงที่ร้องว่าข้าวิงวอนขอพรจากฟ้าคือเหมือนกับว่าสำหรับตัวอันนี้โดยส่วนตัวฮะเราจะรู้สึกแบบว่าจะมี พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ในโลก โลกนี้ เราเนี่ยสักกี่พระองค์กันที่จะทำสิ่งนี้ได้อะครับเพราะว่าการแต่งเพลงมัน ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่ใครก็แต่งได้ ครั นะ บ แล้วทำแล้วไพเราะมาก ไพเราะมากมันเป็นเพลงที่ดี ผมก็เลยเริ่มจากว่าเราอยากจะทำหนังที่พูดถึงเพลงพระราชนิพนธ์ที่มันมาอยู่ในชีวิตประจำวันของคนจริงๆ ครับ ไม่ใช่เพลงพระราชนิพนธ์ที่เหมือนกับว่า สัมผัสยาก หนังไม่คือสมัยนั้นอ่ะเพลงเทิดพระเกียรติจะเป็นแบบหนังอะไรสักอย่างหนึ่งที่พูดถึงคุณความดีอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วตอนท้ายก็จะมีเพลงพระราชนิพนธ์เปิดขึ้นมา ครับ ผมว่าอันนั้นคือใช้ คือมอง เพล ฉี ง ก พระราชนิพนธ์เป็นเพลงประกอบหนัง ครับ แต่ตอนนั้นที่เราอยากทำพรจากฟ้าเนี่ยเราอยากทำเพลงพระราชนิพนธ์ที่พูดถึงเพลงพระราชนิพนธ์พูดถึงตัวเพลงเลยฮะที่มันอยู่กับชีวิตคน ครับ ซึ่งสำหรับผมอะที่เราเกิดมาเป็นคนที่อยู่ในประเทศนี้เราก็รู้สึกมาอย่างนี้ตั้งแต่ผมจำความได้ฮะเราก็เลยแตกเป็น3เรื่องเพลงที่แบบไอ้เด็กๆกลุ่มนึงที่เอาเพลงยามเย็นมาร้องแบบบอดี้เพอร์คัชชั่นที่สมัยนั้นมันกำลังฮิตอะที่แบบมีดีดนิ้วมีอะไรนายกับน้องวีเขาเล่นแล้วเราก็จะพบว่าเฮ้ยเพลงบลูเพลงนี้เพราะจังเลยว่ะพอมาทำเป็นไอ้บอดี้เพอร์คัชชั่นแบบเด็กรุ่นใหม่มันก็เป็นอีกแนวนึง แล้วเนื้อเพลงดีมากเลยนะฮะมันเป็น3เรื่องอีกเรื่องนึงเราพูดถึงเพลง Still in My Mind เราพูดถึงพ่อคนหนึ่งที่เขาเริ่มเป็นอัลไซเมอร์แต่ว่าลูกเนี่ยมาพบว่าพ่อเนี่ยจะจำความหลังได้ก็ต่อเมื่อเล่นเพลงเยอะๆในการที่ได้ฟังเพลงนี้เพราะว่ามันเป็นเพลงที่เขาใช้ในงานแต่งงานแล้วก็เต้นรำกับแม่ซึ่งตอนนี้เสียไปแล้วครับไอ้ลูกสาวก็เลยหัดเล่นเปียโนเพลงนี้ฮะหัดเล่นคือเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะหัดเล่นกับซันนี่เป็นพระเอกซันนี่เป็นช่างจูนเปียโนคือก็มาหัดเล่นกันแล้วก็ไปเปิดให้พ่อฟังพ่อจำได้หมดเลยคือก็เอาเปียโนเนี่ยเล่นแล้วก็เหมือนกับจัดงานแต่งงานให้พ่อก็แบบพอได้ยินลูกเล่น Still on My Mind ก็จำได้นึกความหลังจำได้ดีมากนะฮะเรื่องนี้แล้วก็อีกตอนหนึ่งก็เป็นตอนที่พนักงานออฟฟิศก็ชอบเล่นดนตรีก็แอบเล่นดนตรีกันตอนกลางคืนในห้องเก็บของบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เล่นเพลงพรจากฟ้าเป็นเพลงตอนจบคือแบบว่าประโยคสุดท้ายของเรื่องคือแบบว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนกับที่ในเพลงก็บอกว่าตามสุขสมนิยมยินดีอะไรนะคือเพราะว่าเราก็เป็นคนไทยที่สิ่งนี้ก็เป็นความปรารถนาดีต่อกันเป็นสิ่งที่จะให้ได้ในปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอย่างเงี้ยสำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมอยากทำหนังที่เพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยอยู่ในชีวิตของคนจริงๆไม่ได้ถูกเปิดออกมาในเอ็นเครดิตซึ่งตัวไอเดียอ่ะผมกลับรู้สึกว่าแบบเนี้ยเป็นการท
ทำให้เพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยอยู่ต่อไป ครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเอาเพลงพระราชนิพนธ์หรืออะไรก็ตามเนี่ยขึ้นไปอยู่บนหิ้งมันจะจบเลยนะฮะมันจะกลายเป็นสิ่งที่อยู่บนหิ้งมีฝุ่นมาลงไม่มีใครกล้าแตะต้อง ครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นของเก่าหมดจากคนรุ่นหนึ่งไปเนี่ยสิ่งนั้นอาจจะไม่มีความหมายกับคนรุ่นต่อไป ครับ เลยนะ ครั ฮะ บ อะไรก็ตามที่เราอยากให้อยู่ต่อไปเนี่ย เราควรจะต้อง เราต้องเอาลง นำ มา มาปัดฝุ่น ใช่ครับ ทำมา arrange ใหม่หรือว่ามาทำอะไรให้ มัน อัปเดต ใช่มันอาจจะขัดใจคนรุ่นเก่านิดนึงที่เคยเขาฟังต้นฉบับนะฮะ อันนี้ผมเข้าใจพี่ มันอาจจะขัดใจเขา แต่ผมว่าควรจะ arrange นะ แต่ แต่ ว่า ว่าคนรุ่นใหม่อ่ะเราคิด ใช่ ถึงคนรุ่นใหม่ ใช่มัน ด้วย มันจะเรียกว่าการทำให้มันเดินหน้าต่อไป ให้มันมีชีวิตต่อไปเนี่ยครับ หลายครั้งเราดูหนังจบไปแล้ว ยังจำไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำว่าในเรื่องเขาคุยอะไรกันบ้างแต่แค่ท่อนเพลงสั้นๆ ดังขึ้นดันจำได้หมดเลย ว่าตอนนั้นเราเป็นใครอยู่ตรงไหนและกำลังรู้สึกอะไรอยู่ดนตรีไม่ได้อยู่แค่ในหนังแต่มันติดไปอยู่ในความทรงจำของเราแบบไม่รู้ตัวทุกวันนี้หนังไทยโตไปพร้อมกับคนดูรุ่นใหม่ดนตรีสากลในหนังก็เลยไม่ได้เป็นแค่เสียงประกอบฉากอีกแล้วมันกลายเป็นภาษาหนึ่งที่คุยกับหัวใจคนดูตรงๆโดยไม่แปลอะไรเลยนี่คือเรื่องราวของภาพยนตร์กับพลังของบทเพลง ในรุ่นผมอะแกนเอ็กเคยเอาเพลงสุนทรภรณ์มาจำได้ไหม ครับ จำได้ไหมพวกผมลิขิตบันดาลโอ้โหแต่พี่เล่นซะแบบว่า เป็นอีกแนว ที่ตอนนั้นมันเป็นอัลบั้มดิสโก้อะไรของเขาอะโอ้โหผมอะอยู่กับคุณยาย แล้วพี่รู้สึก คุณตาแกบ่นยับเลยฮะแต่ผมอะชอบผมว่าชอบมากเลยอะโอ้โหแต่ผมได้ยินแบบว่าแกทำอะไรกันนี่อะไรแบบว่าแล้วก็พอไปมหาลัยเจออาจารย์คนหนึ่งอาจารย์แกเป็นแบบนักสีไวโอลินรุ่นเก่าๆหน่อย ครับ โอ้โหแกด่ายับ ก็เจเนอเรชันแล้วแต่เจเนอเรชันจริงๆนะ ใช่ คนที่เคยสัมผัสความไพเราะของเพลงสุนทราภรณ์ในยุคนึงถูกโอนมาสู่ยุคพี่เก้งแล้ว ได้ พี่รู้สึกเฮ้ยดีว่ะ ฮะ ถ้าไปฟังออริจินอลก็คงไม่ค่อยอยากฟัง ใช่ แต่ว่าผ่านมาอีกยุคนึงพอมาเป็นของผมจะเป็นแบบพี่เมธพี่ผัง ใช่ ร้องให้มันมีความบลูมันมีความแบบเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนโอ้เพราะจังเลย ไม่แต่ว่าบอยคิดไหมฮะว่าถ้าแกนเอ็กเขาไม่ทำไอ้เวอร์ชันนั้นน่ะมันไม่มีพี่เมธพี่ปังนะมันจะเหมือนกับมันถูกตัดเลย ถูกตัดตอนเลยนะมันก็เหมือนกับการที่เราเพลงสุนทรภรณ์มันอยู่บนหิ้งแล้วฝุ่นลงจนเราลืมไปเลยว่ามันเคยอยู่ตรงนั้นนะฮะถ้ากลับมาสู่เพลงพระราชนิพนธ์อีกนิดนึงครับพี่เก้งการนำเพลงพระราชนิพนธ์มาใช้ในการผลิตภาพยนตร์มีความยากง่ายยังไงบ้างครับพี่ต้องขอพระราชวังไหมฮะสำนักพระราชวัง ขอนะครับต้องขอครับขออนุญาตมีสโคปงานไหมว่าห้ามทำเกินเลยไปกว่าไหนอะไรยังไงหรือว่าปล่อยให้เราครีเอทได้เต็มที่ผมว่าตอนนั้นที่เราขอเป็นความเข้าใจของคนอนุญาตมากเลยอ่ะผมไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านไหนเป็นคนอนุญาตนะฮะในเรื่องที่3ที่พนักงานออฟฟิศเอาเพลงพรจากฟ้ามาเล่นน่ะเล่นเป็นสกาเลยนะฮะคือเพราะว่าพนักงานออฟฟิศอ่ะมันจะเย้ยวๆหน่อยเนาะมันจะเย้ยวๆแล้วก็มีเครื่องเป่าบ้างมีอะไรบ้างแล้วก็แบบมีแบบป้าลีดกีตาร์ป้าตีกลองมันคือลืมเพลงสุนทรภรณ์ที่เป็นแบบบทประพันธ์ของใช่มันเป็นแบบพรจากฟ้าสกาเลยแต่ว่าเราก็เชิญพี่เบิร์ดมาร้องปรากฏว่าพี่เบิร์ดเขาร้องดีเขาอินพี่เบิร์ดเขาอินแล้วก็พอเขาร้องดีผมว่ามันก็เป็นถ้าใครไม่เคยฟังเพลงเวอร์ชันเก่าอ่ะผมว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่สนุกนะแล้วก็เหมาะมากที่จะเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์วันปีใหม่ฮะและคนรีมายด์ด้วยเนาะเด็กรุ่นใหม่ก็จะเลยรู้ว่าเฮ้ยนี่เพลงพระราชนิพนธ์เหรอวะแค่ถูกเอามาเรียบเรียงใหม่ในแนวดนตรีใหม่ๆแล้วก็ร้องใหม่ๆเพราะว่าเพลงพระราชนิพนธ์ร.9 ฮะพื้นฐานน่ะมันจะคล้ายๆแจ๊สและบลูนะผมเข้าใจว่าท่านชอบแนวนี้เป็นแนวนี้เป็นแนวที่แล้วมันก็มีแบบนักดนตรีแจ๊สหลายคนเวลาแวะเวียนมาแถบเอเชียก็จะมาแจมกับท่านท่านก็มีวงชื่อวงอสอะไรเนี่ยฮะที่เล่นกันครูแมนรักศรีกรานนท์อะไรต่างๆแล้วก็จะมาแจมกับท่านพวกแบบนักดนตรีแจ๊สเหล่านี้ครับ
ลำดับในการผลิตซาวด์แทร็กหรือว่าเพลงประกอบภาพยนตร์มันถูกลำดับยังไงฮะในการทำแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีตายตัวคือมันผมว่ามันเป็นการคุยกันของหลายๆฝ่ายของโปรดิวเซอร์มีใครบ้างฮะโปรดิวเซอร์เพราะว่าพี่เป็นโปรดิวเซอร์เองใช่มันโปรดิวเซอร์มันคุยได้แค่แบบว่าแต่มันเป็นเหตุผลที่มันไม่เป็นเหตุผลนะฮะเช่นผมจะบอกว่ามันต้องเป็นอันนี้ว่ะเพราะว่าผมเคยเดินทางไปในอนาคตแล้วผมไปดูเรื่องนี้มาแบบก็มันได้แค่นั้นนะฮะแต่ผู้กำกับเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เราทำสคริปต์กันขึ้นมาแล้วพอมีตัวแสดงอ่ะมันมีเราได้ยินเพลงนี้แว่วขึ้นมาเลยนะคนตัดต่อก็จะบอกว่าตรงนี้พี่ถ่ายไม่ดีนะมันเล่าไม่รู้เรื่องมีเพลงตรงนี้มาช่วยดีกว่าคือมันมาจากหลายความต้องการนะฮะส่วนคนทำเพลงอ่ะเขามาดูหนังแล้วเขาจะมีชั้นเชิงของดนตรีที่มาเสนอเราในมุมของเขาเช่นอย่างหลานม่าเนี่ยเขาสามารถจะทำเมโลดี้ธีมออกมาเป็น2ทางว่าอันนี้เป็นธีมหลานอันนี้เป็นธีมม่าคือนี่คือไอเดียคนทำเพลงซึ่งเวลาเรามาทำหนังกันจริงๆเนี่ยทุกอย่างมันต้องกลับมาคุยกันนะฮะกลับเข้ามาคุยกันนะแล้วก็เราก็มาเลือกหรือว่ามาฟังว่าอะไรคือสิ่งที่ดีถ้ามาถามผมมันไม่เป็นทฤษฎีเลยฮะหรือมันไม่เป็นแบบแผนอะไรโดยตายตัวคือบางเพลงอ่ะจนถึงวันมิกซ์แล้วอ่ะมันสามารถจะหายไปได้เลยนะเพราะทำมาแล้วเงี้ยหรอในขณะที่มิกซ์เรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้พอปล่อยมันเงี้ยๆทำไมมันดีวะมันเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเหมือนกับว่าเราไล่มิกซ์แล้วก็ดูหนังมาเรื่อยๆพอถึงตรงนี้แล้วแบบเฮ้ยพอไม่มีเพลงแล้วกลับดีกว่าว่ะกลับอึ้งกว่าคือคนดูแบบบางครั้งคนดูที่ไม่รู้ความในใจของตัวละครมันกลับดีกว่าแต่ว่าเราก็จะมาเฉลยในอีก 2-3 นาทีอะไรเงี้ยฮะแต่ในตอนนั้นน่ะปล่อยเขาอึ้งอ่ะเราจะรู้สึกแบบโหตรงนี้สุดยอดไปเลยว่ะงั้นแสดงว่าพี่เก้งก็ต้องทำหนังออกมาเกือบ 100% ก่อนละแล้วก็ค่อยเอาไปคุยกับนักดนตรีป่ะฮะหรือว่าใช่ฮะใช่ไหมฮะให้เขาเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วก็ให้เขาไปออกแบบมาว่าฉากนี้มันควรจะเป็นอะไรยังไงคือสำหรับคนไทยเนี่ยผมว่าเราจะใช้การตัดต่อด้วยวิธีวางเพลงไกด์สำหรับฝรั่งนะฮะฝรั่งเนี่ยตัดภาพเปล่าๆเลยตัดภาพแบบล้วนเลยตัดภาพฟุตเทจมาไงตัดภาพแล้วเอาภาพนี้ไปให้นักดนตรีดูแล้วให้เขาครีเอทเมนธีมขึ้นมาอันนึงแล้วเขาก็เอาเมนธีมอันเนี้ยมาเสนอเรามาให้เราฟังถ้าเราชอบเนี่ยเราก็ตัดภาพตามอันนี้แล้วเขาก็จะไป variation ตามธีมต่างๆของเราครับเมนธีมนี่คือเป็นยังไงฮะหมายถึงอะไรช่วยอธิบายนิดนึงเมนธีมของหนังแต่ละเรื่องดนตรีคล้ายเมโลดี้สัก2บรรทัดอ่ะที่จะเอาเป็นคล้ายๆเอาอย่างงี้ถ้าเป็นเพลงแบบบอลเทร้องมันเป็นท่อนฮุกจะมีสัก2บรรทัดที่พอขึ้นมาแล้วเราจะรู้สึกว่าอันนี้เป็นเมโลดี้ที่กำลังอธิบายความรู้สึกอันนี้อยู่อย่างเงี้ยฮะซึ่งมันยากมากเพราะมันไม่มีเนื้อมันเป็นการเล่นเฉยๆเป็นแค่เมโลดี้เป็นแค่เมโลดี้แต่ว่าในทางศาสตร์ของดนตรีอ่ะปรากฏว่าอันนี้จากการคุยกับพี่โหน่งซึ่งเป็นคนทำเพลงให้ผมประจำพี่โหน่งหัวลำโพงนิดนึงแกก็บอกว่าคือในทางดนตรีอ่ะเขาก็พูดกันว่าคอร์ดแต่ละคอร์ดก็represent อารมณ์แต่ละอย่างได้อย่างเช่นอารมณ์โกรธมันมีคอร์ดนึงที่แบบขึ้นมาแล้วโกรธอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ beyond ความรู้ของผมว่าแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองคือแต่ว่ามันก็จะมีนักดนตรีที่เล่นมั่วๆขึ้นมาแล้วมันดันโดนอ่ะคือผมว่าเมโลดี้ในโลกเนี้ยมันมาจากเสียงธรรมชาติอ่ะซึ่งมันจะเกิดขึ้นหนึ่งก็โดยธรรมชาติเช่นนกคุยกันแล้วไปจิกลูกอะไรมาอันนึงลูกเชอรี่ตกลงมาในน้ำเกิดเป็นเสียงอันนึงมันเป็นเสียงในธรรมชาตินะฮะกับอีกอันนึงมันเกิดขึ้นโดยมนุษย์ทำให้มันเกิดขึ้นเช่นเล่นเปียโนเล่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าไอ้มนุษย์คนนั้นน่ะมันอินในภาพหรือในสิ่งที่เขากำลังดูอ่ะเขาก็จะเล่นออกมาได้ดีและได้เข้าถึงได้เพราะได้อธิบายอารมณ์ได้อย่างหมดจด
ใช่ นั่นแสดงว่าคนทำดนตรีต้องอินกับหนังเนาะ ผมสังเกตนะคือ มันจะได้มีมิติในการสร้าง คืออย่างนี้ฮะทุกครั้งที่พี่โหน่งเขามาดูหนังคือพอเราตัดหนังเสร็จแล้วก็จะเชิญเขามาดูทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเขาอินกับหนังโอ้เพลงของเขาแบบ ดีหมด ดีมากเลยฮะมันจะเพราะมันจะมีเมโลดี้ที่ดี ครับ แล้วก็แทบทุกเรื่องเลยนะครับ มันก็กลับไปสู่ทฤษฎีรู้เรื่องรู้สึกอ่ะบางทีอ่ะผมว่าคนทำเพลงอ่ะแอบงงคือในขั้นตอนการรู้เรื่องเขาแบบเอ๊ะทำไมตรงนี้ไม่รู้เรื่องเขาความคอนเซนเทรตของเขาก็เลยจะมาพยายามทำให้มันรู้เรื่องฉากนี้ไอ้ความอินไปกับตัวละครให้รู้สึกเนี่ยมันเลยอาจจะต่ำไปหน่อยเบาไปหน่อยใช่ก็เราจะรู้กันเลยฮะแบบว่าอ๋อตรงนี้เราทำบทพลาดว่ะตรงนี้เราออกไปถ่ายทำแล้วพลาดตรงนี้เล่นมาผิดอะไรเงี้ยครับนี่แสดงว่าพี่เก้งเองก็ต้องเข้าไปมีบทบาทเหมือนกันเนาะในการเลือกเพลงที่เข้ามาทำดนตรีประกอบภาพยนตร์ทั้งหมดพี่ก็จะนั่งฟังด้วยกันพี่มีลื้อไหมพี่มีลื้อไหมอย่างเช่นแบบผมว่าอารมณ์ตรงนี้ไม่ได้ผมว่าบทภาพยนตร์เนี่ยคือพิมพ์เขียวของหนังนะคือในที่สุดแล้วถามว่าผมเลือกตามอะไรผมเลือกกลับไปที่บทนะคือบทตรงนั้นเราคิดมาแล้วมันบรรยายว่าอะไรแล้วผมจะรู้สึกว่าที่เราเขียนนะเพราะตอนนั้นเราชอบไงมันเป็นสิ่งแรกที่เราคิดแล้วเรารู้สึกชอบมากเวลาอาจจะทำให้มันผิดทิศทางหรือว่ามันเลือนไปแต่ว่ากลับไปอ่านที่บทอ่ะมันเหมือนกับไปดูความคิดของเราในวันแรกอ่ะความคิดของเราในวันแรกที่บอยไปสมัครเข้า AF อ่ะบอยคิดอะไรในวันนั้นวะก็อยากจะเอาวันนี้นั่นแหละวันนี้มันยังอยู่ไหมถ้าอย่างตอนนี้เวลาผ่านมาหลาย10 ปีบอยอาจจะเลือนลางแบบว่าหรือมันจะเปลี่ยนไปนะหรือมันจะเปลี่ยนไปแบบว่าเอ๊ะวันนั้นทำไมเราไปสมัครวะเรารู้สึกยังไงอะไรที่ทำให้เราไปสมัครอ่ะผมว่ากลับไปที่ความคิดแรกบทอ่ะมันเป็นความคิดแรกของหนังนะฮะซึ่งผมเชื่อว่ามันดีอ่ะผมจับได้อย่างหนึ่งว่าสุดท้ายพี่เก้งจะยึดในสิ่งที่ตัวเองคิดมาแล้วเป็นหลักถูกไหมฮะพี่เก้งจะมีแบบว่ามีเรื่องในใจอยากจะเล่าภาพต่างๆที่พี่คิดออกในหัวแล้วพี่ก็เคาะบนโต๊ะแล้วว่าอย่างนี้คือดีที่สุดและจะคุมให้มันอยู่ภายในกรอบนั้นให้ได้ถูกไหมคือมันไม่ใช่การคิดตามความชอบของผมคนเดียวนะฮะมันเป็นการสรุปเรื่องราวมันเป็นความคิดของคนหลายคนของคุณวรรณฤดีของผู้กำกับของคนเขียนบทเราพูดเป็นปีเลยนะฮะ TDS นี่มันทำบทนานเรื่องนึงมันทำแบบเมื่อก่อนเนี่ยปีครึ่งเลยนะปีครึ่งกว่าจะได้เริ่มผลิตปีครึ่งคือการคุยกันถึงตัวละครที่เราไม่รู้ว่าใครจะเล่นน่ะเราคุยกันอยู่อย่างนั้นนะฮะปีครึ่งผมอ่านบทที่น้องเขียนแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะซึ่งในการอ่านบทอ่ะมันก็มีวิธีเหมือนกันนะฮะเช่นผมจะอ่านบทครั้งที่2ผมจะอ่านโดยคิดว่าผมไม่เคยอ่านเรื่องนี้มาก่อนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไงถูกต้องพี่รู้หมดแล้วอ่ะมันรู้หมดแล้วแต่ว่าต้องเหมือนกับว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนเล่นละครเวทีนะพี่แล้วผมจะเปิดไปทีละหน้าแล้วผมจะไม่อ่านย้อนเพราะว่าในการดูหนังเราไม่สามารถดูย้อนได้แล้วผมจะไม่หยุดปวดฉี่ผมก็จะไม่ลุกแต่ว่าผมจะมาร์คไว้เลยว่าตรงนี้ทำให้ผมปวดฉี่แล้วตรงนี้ทำให้ผมหยุดตรงนี้ทำให้ผมแบบว่าเอ๊ะอะไรวะผมจะไม่ย้อนเปิดหน้ากลับไปนะแต่ผมจะมาร์คไว้หมดแล้วมันก็จะมีบางทีที่ผมเขียนว่าเฮ้ยตรงนี้เพลงเข้าอ่ะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพลงอะไรนะแต่ว่ามันมาผมรู้สึกว่าตรงนี้ไม่ต้องมีเพลงเข้าก็จะมาร์คไว้แล้วเราก็จะเอาสิ่งเหล่านี้มาคุยด้วยกันแล้วไม่น่าเชื่อนะฮะหลายๆอย่างมันตรงกันโดยเราไม่ได้เคยตอนที่เราอ่านบทแล้วเราไม่ได้อ่านด้วยกันนะคือก็ต่างคนต่างไปอ่านแต่ว่าทันทีที่เรามาคุยด้วยกันน่ะหลายอย่างมันตรงกันแล้วเราก็มาในที่สุดมันสรุปกลายเป็นบทร่างสุดท้ายซึ่งเป็นพิมพ์เขียวของเราที่พร้อมจะทำใช่ครับ เห็นพี่เก้งพูดถึงเรื่องสกอร์ครับผมไม่แน่ใจว่าสกอร์กับซาวด์แทร็กเหมือนกันไหมครับพี่มันก็เป็นเพลงที่อยู่ในหนังเหมือนกันแต่ว่าอธิบายง่ายๆคือสกอร์เป็นดนตรีที่ประกอบกับในฉากในเรื่องเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดนตรีเฉยๆครับ
ก็เป็นเครื่องดนตรีอาจจะน้อยตั้งแต่เป็นโนตัวเดียวกลองตัวเดียวจนไปถึงเป็นวงใหญ่ๆ ครับ เป็นเมโลดี้เฉย ครับ ๆส่วนซาวด์แทร็กอ่ะเป็นเหมือนเพลงหนึ่งที่เขาแต่ง เพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ เพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเหมือนเพลงรวบยอดอ่ะ อืม ซึ่งส่วนใหญ่เรา บท ก็ สรุปไหมพี่ เรา ถือว่าบทสรุปไหมซาวด์แทร็ก ใช่แต่ว่าบางทีมันก็เลยเถิดนะบางทีมันเหมือนกับว่าเฉลยเรื่องเลยนะ อืม ถ้าพี่ดูไม่รู้เรื่องพี่ฟังเพลงนี้ดีๆใช่เลย ซึ่งสำหรับผมอะผมไม่ชอบ โอเค แบบว่า แต่ซาวด์แทร็กมันควรมาตอนดูหนังจบนะพี่เนาะ ใช่ ไม่ควรไป แต่ ดู ส่วนใหญ่ แบบ มันเวิร์กนะ อืม เพราะว่าถ้าซาวด์แทร็กดีๆเนี่ยมันฮิตเลยนะฮะเพราะว่าคนดูหนังมาอย่างไททานิกเนี้ยไอ้เพลงนั้นน่ะฮิตมากเลยอะ My Heart Will Go On แต่อันนั้นอ่ะมันก็ถือว่าคนทำมันเก่งอยู่แล้วไงคือ My Heart Will Go On เนี่ยไม่มีหนังเพลงก็ดัง ก็ดัง อยู่ แล้ว พอมาอยู่ในหนังที่ดีอ่ะมันยิ่ง ส่งกันไปให ยิ่ ญ่ งส่งใช่ฮะในหนังหลายๆเรื่องอ่ะเขาเอาเมโลดี้ของเพลงซาวด์แทร็กเนี่ยเอามา variation หมายถึงว่าเอามาทำให้อยู่ในรูปแบบของมูดต่างๆในหนัง ครับ เช่นเมโลดี้เดียวกันนะฮะ ครับ แต่ว่าฉากนี้เศร้าฉากนี้ดีใจ อืม ฉากนี้อะไรเงี้ย ครับ ก็ได้ หรือบางเรื่องอย่างที่ผมเล่าเรื่องหลานม่าฮะ ครับ เขาก็แต่งเป็นธีมหลักๆของสอง ฝั่ง ธีมหลานธีมม่า ครับ แล้วก็เอามา variation ครับ ในฉากต่างๆเนี่ย แล้วสกอร์มันจำเป็นไหมครับว่า จะต้องมาอิงมาจากเมโลดี้ของซาวด์แทร็กนี่แหละ เฮ้ยจำเป็นคือมันไม่มีทฤษฎีอะไรเลยว่า ไม่มีเลย ตาจริงไม่มีเลย แล้วแต่อารมณ์ภาพของ ใช่ ฉากนั้น ใช่แต่ว่าเรามักจะไปยึดจากหนังที่ประสบความสำเร็จไงฮะเผอิญมันจะมีสักเรื่องหนึ่งที่เมโลดี้ของซาวด์แทร็กมันดีมากซีนีมาพาราดิโซอะไรเงี้ย อืม มันขึ้นมาก็ จำได้เลย จำได้ว่ามันเป็นเรื่องความหลังเรื่องเด็กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเอามาใช้เขาเอาเมโลดี้อันเนี้ยมาใช้ซ้ำๆบ่อยๆปรากฏว่าเมโลดี้นี้ฮิตติด เราก็เลยยึดว่ามันต้องทำแบบนี้ แต่จริงๆไม่จำเป็น คือสำหรับผมอ่ะถ้าทฤษฎีผมเองอ่ะผมรู้สึกว่าเพลงประกอบที่ดีนะคือเพลงที่พอตอนที่เราดูหนังอยู่เนี่ยเหมือนจะไม่ได้ยินเลยคือมันเป็นเนื้อเดียวกับตัวละครและอารมณ์ของเรื่องจนคอนเซนเทรตของเรา 100% เนี่ยไปอยู่ที่ตัวละคร พี่กำลังจะบอกว่าพี่ไม่อยากให้ดนตรีไปนำอารมณ์ความรู้สึกของตัวละคร ใช่ฮะไม่เฉพาะดนตรีนะทุกสิ่งทุกอย่างกล้องการเฟรมภาพคือบางทีอย่างสมมุติว่าในหนังบางเรื่องอ่ะผมจะเรียกว่าผู้กำกับภาพเนี่ยแย่งซีนพระเอกเลยนะคือใช้เลนส์ที่ดูเวียดหน่อยใช้ ดูมีอะไรอ่ะ ใช้การคอมโพสภาพที่แบบแปลกแหวกแนวหรือว่าใช้การเคลื่อนกล้องที่เราไม่ได้ต้องคนดูไม่ได้ต้องการในตอนนั้นนะฮะคนดูต้องการฟีลลิ่งของพระเอกอยู่ คือเรากำลังตามพระเอกตามว่าเขาจะทำอะไรด้วยเหตุผลอะไร ครับ แต่ว่ามันไม่ควรมีอะไรมาดิสแทรกเขาอ่ะอันนี้ก็ไม่ดี อันนี้ ไม่ดี เป็นสิ่งที่เป็นงานที่จะไม่ดี สำหรับผมจะรู้สึกว่าเห็นกล้อง อย่างเงี้ยเห็นเลยนะว่ากล้องแบบกำลังจะเตรียมที่จะดอลลี่ในตรงนี้กำลังจะไปหยุดตรงนี้พี่ก็ต้องแบบคอยกำกับผมจะไม่ค่อยชอบคือในส่วนตัวผมจะรู้สึกว่าอันนี้ดิสแทรกมากหรือว่าเพลงที่เมโลดี้ที่พอขึ้นมาแล้วเราขันไปฟังเลยแล้วมันอาจจะทำให้เราไม่ได้ฟังไดอะล็อกในช่วงนั้นไปเลยนะฮะมีอะไรเพราะฉะนั้นเมโลดี้ที่ในหนังบางเรื่องที่เพราะอ่ะกับกลายเป็นสิ่งที่ทำลายฉากทำลายหนังด้วยซ้ำไปอย่างบอยเป็นนักแสดงเนี่ยผมว่าศัตรูตัวร้ายกาจอ่ะคือนักทำเพลงที่แบบว่าอยากจะแซงคิวดาราซึ่งเขาอาจจะทำโดยไม่รู้ตัวนะเพราะว่าก็ผมว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาก็กำลังจะสื่อสารกับคนดูเท่ากันพี่มองภาพยนตร์ไทยตอนนี้ในสายตาชาวโลกเป็นยังไงหนังไทยก็ยังเป็นหนังอินดี้ครับยังไม่เป็นแน่นอนทั้งในแง่เนื้อเรื่องและในแง่คอนเทนต์และในแง่งบประมาณครับคือคำว่าอินดี้เนี่ยจริงๆหนังฝรั่ง culture ยังเป็นไทยไหมหมายถึงว่า culture เรามันไม่แมสเหรอฮะหรือว่ายังไงเขาหนังส่วนใหญ่มันไม่แมสอยู่แล้วครับเพราะว่าการใช้ชีวิตเราไม่เหมือนกันอยู่แล้วแบบวิธีคิดอะไรมันคนละเรื่องเลยนะฮะ
มันคือ culture ไม่เหมือนกัน ใช่ใช่แต่ว่าใหญ่ๆของมันน่ะมันเป็น culture ของคนที่เราเรียกว่าฝรั่งดีกว่า ครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ culture ของเราอ่ะมันต่างกับความคิดของฝรั่งเยอะนะฮะเรามาจากครอบครัวเกษตรกรน่ะคือครอบครัวของเราเป็นครอบครัวแบบอยู่กันในบ้านเยอะๆอ่ะพอแต่งงานก็เอาเรียกเขามาอยู่ในบ้านแล้วพอไปบวกกับจีนก็เป็นครอบครัวแบบบ้านใหญ่ๆอ่ะฮะแต่ในขณะที่สังคมอเมริกาอย่างเงี้ยความคิดเขาจะเป็นแบบว่าโตก็แยกกันออกไปใช่15 16ทุกคนก็เลี้ยงตัวเองแล้วก็เราไม่ได้มีหน้าที่มารับผิดชอบสร้างมรดกให้คำว่ามรดกอ่ะผมว่าฝรั่งงงไม่รู้เนาะมันมีแต่ในนิยายอ่ะการเลี้ยงดูพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะใช่มันเป็นในทุกอย่างเลยฮะการเรียนเพราะฉะนั้นหนังจากประเทศไทยเนี่ยมันเป็นหนังอินดี้ในสายตาฝรั่งนะโอเคผมเข้าใจละมันเป็นอินดี้แต่ว่าถ้าเราทำคุณภาพของมันคุณภาพที่ดีมันก็เป็นอินดี้ที่ดีไงเขาก็ดูได้อ่ะแล้วถ้าจะสร้างหนังยังไงให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้คนทั่วโลกเขาเก็ตถ้าเป็นมุมมองพี่เก้งมีมุมมองไหมอยู่ที่การตีความว่าซอฟต์พาวเวอร์มันคืออะไรมากกว่าคือผมได้ยินมาเยอะอ่ะถ้าจะเป็นในมุมราชการนะฮะซอฟต์พาวเวอร์คือลายกนกอ่ะซึ่งอันไม่ใช่อยู่แล้วอ่ะการทำหนังเรื่องนึงที่แบบมีดนตรีไทยมีลายกนกมีวัฒนธรรมไทยไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์นะฮะแต่ซอฟต์พาวเวอร์สำหรับผมนะคือคนหมายถึงคนน่ะหมายถึงว่าคนไทยนิสัยคนไทยอ่ะบอยเคยเห็นอันนึงไหมฮะเป็นคลิปที่แบบที่ฝรั่งทำเองนะมันเริ่มมาจากฝรั่งบอกว่าบันไดเลื่อนที่เศร้าที่สุดในเมืองไทยคือบันไดตอนที่สุวรรณภูมิที่เป็นบันไดขาออกที่มันเป็นสไลด์ขึ้นไปเหรอที่เป็นบันไดเลื่อนขึ้นไปที่จะขึ้นไปตม.ที่จะเป็นขาออกมันเป็นความเศร้าที่สุดเลยอ่ะเพราะว่าฝรั่งที่มาเที่ยวเมืองไทยจะรู้สึกสัมผัสได้อย่างหนึ่งที่เขารู้สึกว่ามันไม่เหมือนที่อื่นในโลกคือคนไทยอะฮะวิธีแบบคนไทยอะคนไทยที่อลุ้มอล่วยหรือแบบว่าไม่ถือโทษโกรธไม่ได้ดีหรือแบบว่าชอบแถมเอ็นดูฝรั่งชอบไปอุ้มลูกฝรั่งชอบซึ่งเขาไม่เคยเจอเพราะฉะนั้นมันจะเกิดขึ้นสำหรับผมมันคือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอ่ะคือคนไทยคือความเป็นไทยแหละคือความเป็นไทยนะครับก็วันนี้ถือว่าเป็น1ตอนของทีซาวเสียงไทยสู่สากลครับที่เราได้เห็นการทำงานของพี่เก้งวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ที่มาแชร์เรื่องราวดีๆให้ผมได้ฟังแล้วก็ได้พี่ๆน้องๆทุกคนได้มีโอกาสได้ฟังนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่เก้งนะครับมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับและนี่ก็คือ1ตอนของทีซาวเสียงไทยสู่สากลครับที่เราได้เห็นนั่นคือการทำงานของศิลป์เพลงในโลกของภาพยนตร์ไทยร่วมสมัยฮะหวังว่าทุกคนคงจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆกลับไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานะคนดูคนฟังหรือคนที่อยากจะลุกขึ้นมาทำงานด้านนี้แบบจริงๆนะฮะวันนี้ผมบอยพิษณุลาไปก่อนนะฮะมีโอกาสเจอกันใหม่กับทีซาวเสียงไทยสู่สากลครับสวัสดีครับ